รือนไทยสาครโฮมสเตย์อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีที่พักสไตล์เรือนไทยที่รักษาเอกลักษณ์ความเป็นเรือนไทยสมัยก่อนไว้อย่างดีเหมือนได้ย้อนสู่สมัยอดีตด้วยการจัดตกแต่งห้องต่างๆด้วยของโบราณที่หาชมได้ยากในปัจจุบันมีกิจกรรมร่องเรือชมวิถีชีวิตริมฝั่งคลองเที่ยวชมช็อปชิมซื้อของฝากที่ตลาดสามชุกตลาด100 ปีเดินชมของเก่าที่เจ้าของเรือนไทยเก็บสะสมไว้มากมายซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบันสักการะพระพุทธรูปชมพิพิธภัณฑ์ของหายากที่วัดสามชุกในรายการชัยโยโฮมสเตย์ครับ